อืมสวัสดีค่ะมื่อนี้ก็มาพบกับเจนอีกแล้วในช่องเจนไทยอีสานคนไทยที่อาศัยอยู่อิตาลีนะคะมื่อนี้15มากินแกงส้มปลาเหรอเขาเรียกว่าแกงส้มได้ไหมไม่ได้ว่ามันแกงส้มแบบภาคใต้ได้เป็นแบบว่าต้มส้มเอาดีกว่าเอาต้มส้มบานเท่าเห็นบอกควรออกฮอนๆเลยวันนี้ก็จะมีเห็ดแชมปิญองเนาะกินกับข้าวสวยเนาะเบิ่งใส่เบิ่งเนื้อปลาเด้อเนื้อปลาทะเลอิตาลีแห่นนั่งสินะเลิศสดน้ำแบบครับเกลือเทศไปได้ปลาหนีมากรอบที่แล้วมาต้มยำกินมันแสบนะจ๊ะรอบนี้ก็เลยแบบว่าลองเอามากินเห็นบ่เนื้อปลาก็พอสวยผู้ใดมากินแน่เมนูเนี่ยมันบอกเลิศมากขออภัยที่แห่นกระดูกนะคะแห่นกระดูกคิดหอดยังไม่ใช่สี่คนก็แห่นได้เห็นว่าปะตอนปลาคือใหญ่มากเป็นคนบ้านน้ำเนาะจ้าบ้านยุทธไทยเกินอุบลรัตน์ผู้ใดเคยไปปะอำเภอโน่นสังจังหวัดหนองบัวลำพูเบิ่งสินปลาแซ่บครับมาได้จ้าทุกคนมากินด้วยกันสะออนเนื้อปลาเนาะตอนนี้เป็นกระดูกนางขออภัยนะคะแห่นกระดูกกินแบบบานๆนะว่ามันกินแบบบ้านเขาเลยบ้านเขาต้องกินกับข้าวเหนียว
แจ่วสมแล้วกับต้มสมนะอุ้ยว้ายคำใหญ่เรียกไงดีต้มยำหรือต้มส้มเนื้อปลาไหมยังห่อนๆอยู่เลยตะไคร้พริกกิ้งข่าตะไคร้ครบอิ่มแล้วนะจ๊ะมื้อนี้เจนก็ขอลาไปก่อนสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณที่เขามารับชมถ้ามากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจนด้วยจ้าสำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย